ก็กราบเอาแล้วครับก็กราบสวัสดีครับอยู่กับผมเกมเมอร์ JR TV นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนลงมอสดีมลีกทีมเรอัลมาดริดนะครับนี่ครับคือตอนแรกครับผมโหลดมามันก็จะได้ตัวอ่อนๆกากๆใช่ไหมครับแต่พอผมลงมอสไปแล้วนี่ครับเราจะมาเริ่มจากผู้รักษาประตูเป็นเคเลอร์นาวาสครับ100กรอบตามครับผมปีกขวาหลังขวาก็เป็นแดนโลครับ100กรอบดำครับผมส่วนหลังรับก็เป็นเซเกียลรามอสแล้วก็ดานิเอลคาวาฮาวนะครับผมแล้วก็เป็นปีกซ้ายเป็นมาร์เซโลครับกองกลางรับเป็นคาเซมิโลกลางลุกก็เป็นโทนี่โคสกับลูก้าโมเดกครับส่วนปีกขวาเกมบุกก็เป็นเจเรเบลหน้าเป้าก็เป็นคาริมเบนเซม่าแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดส่วนตัวสำรองครับตัวสำรองก็จะเป็นนะครับไม่ต้องไล่ตำแหน่งนะครับผมสำรองเป็นเกโก้คาซิยาครับแล้วก็นาโชเลฟเชลวาลานเปเป้ครับเป็นเฟอร์บิโอโคเอนโทรใครไม่รู้ครับอันนี้ก็เป็นลูคัสซิวาแล้วก็เป็นลูคัสวาสเกตแล้วก็เป็นโกลคิกอะไรไม่รู้ครับแล้วก็เป็นจาเมตราริเกตอาเซนซิโออิสโกมูราต้าครับอันนี้ผมจะบอกเลยครับมันไม่ใช่มอส2018นะครับอันนี้มันจะเป็นมอสทีมเรอัลมาดริดปี2017นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปสอนลงกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ให้คุณโหลด ES ไฟล์มาก่อนนะครับไฟล์ X อะไรไม่รู้ครับ EX Fire ถ้าคุณโหลดตอนนี้มาแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดมอสไว้ให้นะครับผมให้คุณคลิกเข้าไปใน EX Fire นะครับไม่เกี่ยวครับเนี่ยครับมันจะมี2อย่างครับให้คุณคลิกไปที่ Internal Stock คือ 91% ที่ผมคลิกนะครับคลิกไปครับจัดการนะครับแป๊บหนึ่งนี่ครับแล้วเราให้คุณถ้าคุณโหลดมาแล้วครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อันนี้พูดย้ำนะครับถ้าคุณโหลดมาแล้วให้คุณคลิกเข้ามาที่ 91% ที่ผมคลิกแล้วก็เลื่อนลงมาก็คลิกที่ดาวน์โหลดครับแล้วก็มอสเรอัลมาดริดก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ครับตัวนี้ครับตัวที่ผมติ๊กไว้นะครับผมนี่ครับตัวนี้ครับจะเป็นไฟล์ซิปตัวนี้ครับผมตอนแรกมันก็จะไม่มีตัวนี้ครับทิ้งไว้ครับให้คุณคลิกแช่ที่ตัวนี้ครับตัวที่คุณโหลดมาครับเป็นไฟล์ตัวนี้ครับให้คุณคลิกตรงกดค้างไว้ตรงไฟล์ที่คุณโหลดมาครับแล้วก็คลิกที่เพิ่มเติมครับเป็นจุด3จุดครับแล้วก็ให้คุณคลิกแตกไฟล์ไปที่แล้วคุณก็กดตกลงครับมันก็จะบีบอัดไฟล์ครับผมพอบีบอัดไฟล์เสร็จเรียบร้อยครับมันก็จะได้ตัวนี้มาครับนะครับพอเราแตกไฟล์เสร็จมันก็จะได้ตัวนี้มาครับให้คุณคลิกเข้าไปครับ1ทีก็นี่ครับมาดูครับนี่ครับจะเป็นพวกนี้ครับพอคุณคลิกเข้ามา1ทีครับมันก็จะเป็นแคมว่าไฟล์ให้คุณกดค้างแล้วก็กดเพิ่มเติมแล้วก็กดขอไปครับพอคุณกดค้างเสร็จให้คุณกดตัดครับตัดเสร็จแล้วให้คุณเอามือเลื่อนไปฝั่งขวานะครับนี่ครับพออยู่อย่างนี้ให้คุณเอามือเลื่อนเอานิ้วเลื่อนไปฝั่งขวานะครับให้มันไปหน้าแรก
แล้วก็กดที่ 91% เหมือนเดิม ก็กด Android แล้วก็ Data เลื่อนลงมาก็จะเห็น Dream League ครับต่อไปนะครับ คลิกเข้าไป1 ทีครับ แล้วก็ลบไฟล์ แล้วก็ให้คุณลบคำว่าไฟล์ตัวหลักของ Dream League ออกครับ ลบตกลงครับ แล้วให้คุณกดวางนะครับ นี่ครับก็จะมาอยู่ในเกม Dream League ครับ แล้วให้คุณออกไป แล้วก็มาดูครับ ว่ามันจะดูว่ามันจะมีไหม ถ้าคุณทำอย่างนี้เสร็จมันก็จะได้ทีมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัง 99M แล้วก็เจอทีมอย่างนี้ครับ ก็ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าใครอยากให้ผมลงมอสทีมไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ